นิทานบำเพ็ญบุญ100 เรื่องเรื่องที่72พระยาปายาสิพ้นแห่งการให้ทานโดยไม่เคารพเกิดในวิมานอันว่างเปล่าเจ้าปายาสิทำทานโดยไม่เคารพตายแล้วเกิดเป็นภูมิเทวดาในจาตุมมหาราชิกาพระยาปายาสิครอบครองเสตัพพยนครเป็นนครที่พระเจ้าประเสนที่โกศลพระราชทานให้เป็นบำเหน็จความดีความชอบเมื่อพระกุมารกัสสปะแสดงธรรมปลดเปลื้องพระยาปายาสิให้ตั้งอยู่ในความเห็นชอบความชอบแล้วพระยาปายาสิก็ได้ถวายมหาทานแด่พระเถระและภิกษุสงฆ์ตลอด7 วันดูเรื่องอุตรมานพและตั้งแต่บัดนั้นเจ้าปายาสิก็ได้ตั้งโรงทานให้ทานแก่คนต่างๆแล้วตั้งให้อุตรมานพทำหน้าที่จัดการให้ทานแทนแต่ทานที่พระปายาสิจัดเตรียมแล้วบริจาคให้แก่สมณะพราหมณ์และคนยากไร้เป็นต้นนั้นเป็นทานที่ไม่ประณีตเลยคือให้ข้าวปลายเกลียนมีน้ำส้มผักดองเป็นกับข้าวส่วนผ้าก็ให้ผ้าเนื้อหยาบที่ตัดเย็บไม่เรียบร้อยอุตรมานพให้ทานไปไม่สบายใจไปวันหนึ่งเขาก็กล่าววาจาตั้งความปรารถนาขอให้ทานที่กระทำในชาตินี้ช่วยให้ได้พบกับเจ้าปายาสิเพียงชาตินี้ชาติเดียวความปรารถนาของเขาล่วงรู้ไปถึงเจ้าปายาสิพระองค์ทรงสอบถามและยอมให้จัดทานที่ประณีตเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริโภคและใช้สอยได้แต่ตัวพระองค์ก็ยังคงไม่เปลี่ยนอากัปกิริยาที่ให้ทานคือทรงให้ทานโดยไม่เคารพไม่ให้ด้วยมือตัวเองให้โดยไม่นอบน้อมและให้อย่างทิ้งกว้างส่วนอุตรมานพมีอากัปกิริยาในการให้ทานตรงกันข้ามเช่นให้โดยเคารพเป็นต้นอุตรมานพตายแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อยู่ร่วมกับเหล่าเทพชั้นดาวดึงส์ส่วนพระยาปายาสิสวรรคตแล้วเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในเสรีสกวิมานอันว่างเปล่าในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาวิมานเงินภายในว่างเปล่ามีต้นซึกหรือต้นจามจุรีขนาดใหญ่อยู่ใกล้กับประตูวิมานนั้นเหตุนั้นวิมานนี้จึงชื่อว่าเสรีสกะท่านเรียกว่าเป็นเทวดาจำพวกภูมิเทวดาอัตถกถาทีฆนิกายอธิบายว่าเสรีสกะวิมานเป็นวิมานสำหรับเทวดาที่มาจากทิศต่างๆตั้งอยู่ในดงที่ชื่อว่าวัตตนีท่านอธิบายเช่นนี้ก็พอเห็นภาพวิมานว่างเปล่าไม่มีใครเป็นเจ้าของตายตัวเป็นวิมานที่เทวดาผู้ผ่านมาสามารถเข้าพักได้โดยมีปายาสิเทพบุตรหรือเสรีสกะเทพบุตรเกิดอยู่ที่นี่จึงต้องอยู่ประจำองค์เดียวพระขวัมปติเถระไปพักกลางวันในเทพวิมานว่างเปล่าปายาสิเทพบุตรฝากข่าวให้มนุษย์ที่เคยเป็นบริวารทำบุญแล้วให้ตั้งใจไปเกิดอยู่ด้วยกันต่อมาพระขวัมปติเถระหนึ่งในสหายของพยสกุลบุตรท่านเคยเป็นภูมิเทวดาอยู่ในวิมานแห่งนี้จึงผูกพันมากมาพักผ่อนกลางวันและได้พบกับเทพบุตรนี้จึงได้สนทนากันพระขวัมปติผู้มีอายุท่านเป็นใครปายาสิเทพบุตรข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าคืออดีตเจ้าปายาสิตายแล้วเกิดอยู่ที่นี่พระขวัมปติท่านพญาเป็นมิจฉาทิฐิมีความเห็นวิปริตจากธรรมมิใช่หรือท่านมาเกิดที่นี่ได้อย่างไรปายาสิเทพบุตร
ข้าพเจ้าได้รับความอนุเคราะห์จากพระผู้เป็นเจ้ากุมารกัสสปะเถระช่วยสอนช่วยแนะนำให้ละคลายจากความเห็นผิดเหล่านั้นข้าพเจ้าได้มาอุบัติในวิมานว่างเพราะทำบุญด้วยความไม่เคารพเมื่อพระคุณเจ้ากลับไปสู่มนุษย์โลกขอให้ท่านช่วยบอกแก่หมู่บริวารของข้าพเจ้าในเสตัพพยนครว่าเจ้าป่ายาสิที่ถวายทานโดยไม่เคารพตายแล้วเกิดในวิมานไม้ซึกอันว่างเปล่าขอให้ท่านทั้งหลายจงทำบุญโดยเคารพจงตั้งใจให้แน่วแน่ในบุญเพื่อจะได้เกิดในวิมานนั้นชวนให้ทำบุญแล้วตั้งใจปาวารณาให้ไปเกิดในเสรีสกวิมานจะได้มาอยู่กับตนพระขวัมปติต้องการอนุเคราะห์เทพบุตรจึงไปเสตพยนครแล้วบอกเล่าเรื่องราวดังกล่าวแก่คนที่เป็นบริวารของอดีตเจ้าปายาสิพวกเขาตั้งใจทำบุญแล้วตั้งใจไปเกิดในวิมานเสรีสกะปายาสิเทพบุตรทำหน้าที่อารักขาคนดีให้ข้ามทะเลทรายพ่อค้าตะลึงในความงามของเทพวิมานต่อมาท้าวเวสสวรรณมหาราชได้มีเทวะองค์การให้เสรีสกะเทพบุตรหรือปายาสิเทพบุตรให้ทำหน้าที่อารักขาและช่วยเหลือพวกมนุษย์ที่เดินทางข้ามทะเลทรายไร้ต้นไม้และน้ำแห่งหนึ่งอันเป็นเขตที่พวกอมนุษย์มักทำอันตรายมนุษย์สมัยหนึ่งมีพวกพ่อค้าชาวแคว้นอังคะและมคธนำเกวียนสินค้า 1,000 เล่มผ่านเพื่อจะไปยังสินธุประเทศและโสวีรประเทศกลางวันร้อนมากพวกเขาไม่เดินทางเลือกเดินทางตอนกลางคืนโดยกำหนดดวงดาวเป็นจุดหมายไม่ให้หลงทางแต่ก็หลงทางจนได้เดินวนอยู่จนเสบียงเดินทางหมดไม่มีอาหารและน้ำเหลืออยู่เลยในหมู่พ่อค้าเหล่านั้นมีอุบาสกอยู่ด้วยคนหนึ่งเขาเป็นคนมีศรัทธาประสาทะมีศีลมีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ทำอาชีพค้าขายเพื่อเลี้ยงดูมารดาบิดาปายาสิเทพบุตรหรือเสรีสกะเทพบุตรเห็นอุบาสกและพวกพ่อค้าแล้วต้องการสงเคราะห์อุบาสกผู้เลี้ยงดูพ่อแม่จึงปรากฏตัวพร้อมกับวิมานพระอาจารย์ผู้ร้อยกองพระธรรมเล่าไว้ว่าเจ้าปายาสิเกิดอยู่ในภูมิมะเทวดากล่าวถามพวกมนุษย์ว่ามนุษย์ทั้งหลายถิ่นนี้เป็นถิ่นของพวกอมนุษย์เป็นทะเลทรายไม่มีอาหารผลไม้น้ำมีแต่ฝุ่นทรายและความร้อนดุจกระเบื้องถูกเผาไหม้พวกท่านปรารถนาอะไรมีใครล่อหลอกให้โลภหรือว่ากลัวอมนุษย์จึงเดินมาทางนี้หรือว่าหลงทางพวกพ่อค้าตอบว่าพวกเราเป็นพ่อค้ามาจากอังคะและมคธนำสินค้าใส่เกวียนจะไปยังประเทศสินธุและโสวีระกลางวันทั้งคนและสัตว์พาหนะลำบากมากจึงเดินทางเฉพาะตอนกลางคืนทำให้หลงทางข้าแต่ท่านเทพบุตรผู้ควรบูชาพวกเราได้พบเห็นวิมานและพบท่านอันน่าอัศจรรย์ซึ่งพวกเราไม่เคยได้พบมาก่อนเลยจึงหวังความช่วยเหลือจากท่านให้รอดตายจากแดนทรายแห่งนี้เทพบุตรต้องการให้พวกพ่อค้าชื่นชมความน่าอัศจรรย์ของวิมานจึงถามว่าพวกท่านเดินทางค้าขายไปยังเมืองนู้นเมืองนี้ได้พบสิ่งน่าอัศจรรย์อะไรบ้างเล่าให้เราฟังบ้างเหล่าพ่อค้าตอบว่าสิ่งที่พวกเราได้พบเห็นมาไม่มีสิ่งใดน่าอัศจรรย์กว่าวิมานของท่านเลยวิมานของท่านมีรัศมีสวยงามมีสระโบกครณีต้นไม้ผลไม้ดอก
ทรงกลิ่นหอมมีเสา1,000 ต้นประดับด้วยรัตนะต่างๆภายในมีข้าวน้ำและนางเทพอัปสรมากมายเดิมทีเข้าใจว่าเสรีสกวิมานนั้นเป็นวิมานอันว่างเปล่าแต่พอถึงตอนนี้ทำให้เห็นภาพว่าปายาสิเทพบุตรเป็นเทพบุตรดูแลแดนเสรีสกวิมานอันพวกเทพจรมาพำนักส่วนตัวปายาสิเทพบุตรก็มีวิมานส่วนตัวของตนด้วยแล้วพวกพ่อค้าก็ถามว่าท่านเป็นเทวดายักษ์เป็นท้าวสักกะหรือเป็นมนุษย์ท่านเป็นเทวดาชื่ออะไรเทพบุตรตอบว่าเราเป็นเทวดาชื่อเสรีสกะทำหน้าที่ตามเทวบัญชาของท้าวเวสสวรรณในการดูแลรักษาคุ้มครองหนทางกันดารในทะเลทรายแห่งนี้พ่อค้าถามว่าวิมานที่น่าพึงใจนี้ท่านได้มาได้อย่างไรเทพบุตรตอบว่าวิมานนี้มิใช่เราสร้างขึ้นเองมิใช่โชคช่วยมิใช่เทวดาเนรมิตให้แต่ได้มาด้วยกำลังบุญกรรมที่ไม่ชั่วช้าของเราเองปายาสิเทพบุตรประกาศว่าตนเองเป็นอุบาสกมีศีลมีกัลยาณธรรมได้เพราะพระกุมารกัสสปะสลดใจ100 ปีผ่านไปเร็วมากพวกพ่อค้าถามว่าครั้งนั้นท่านเทวดามีวัดและประพฤติพรหมจรรย์อะไรหรือปายาสิเทพบุตรชี้แจงว่าตนเองเคยเป็นพระราชายึดถือนัตถิกะทิฏฐิเห็นผิดว่าบาปบุญไม่มีผลเป็นคนตระหนี่ต่อมาได้พบและฟังธรรมจากพระสมณะนามว่ากุมารกัสสปะจึงได้ละทิฏฐิเหล่านั้นได้ปฏิญาณเป็นอุบาสกสมาทานรักษาศีล5จึงได้วิมานนี้พ่อค้าเห็นเทพบุตรและวิมานประจักษ์ชัดแจ้งแล้วจึงเชื่อกรรมและผลของกรรมแล้วกล่าวแสดงความเห็นว่าได้ยินว่าคนมีปัญญาทั้งหลายพูดแต่คำจริงคำของบัณฑิตจึงไม่แปรปรวนกายเป็นอื่นคนผู้ทำบุญไม่ว่าจะอยู่ที่ใดๆย่อมมีแต่สิ่งที่น่ารักน่าใคร่บันเทิงใจอยู่ณที่นั้นความโศกการร้องไห้การฆ่าการจองจำและเหตุร้ายๆเกิดขึ้นณที่ใดๆคนทำบาปก็ย่อมอยู่ในที่นั้นๆย่อมไม่พ้นจากทุกขติได้ไม่ว่าจะในการไหนๆขณะที่กำลังสนทนากันอยู่นั้นฝักของต้นซึกที่แก่จัดก็หลุดจากขั้วร่วงหล่นลงใกล้ประตูวิมานปายาสิเทพบุตรและบริวารอดีตข้าทาสฟังคำบอกเล่าจากพระขวัมปติแล้วทำบุญตั้งความปรารถนาให้ได้เกิดร่วมกับเจ้าปายาสิเมื่อตายแล้วจึงมาเกิดเป็นภูมิเทวดาเห็นแล้วเกิดความสลดใจเศร้าใจพวกพ่อค้าจึงถามว่าเหตุใดตัวท่านกับเทพบริวารเกิดความสลดใจเศร้าใจเทพบุตรตอบว่าเพราะกลิ่นหอมทิพย์จากต้นซึกย่อมส่งกลิ่นหอมไปทั่ววิมานทั้งยังช่วยให้พวกเรามีรัศมีกำจัดความมืดทั้งกลางวันกลางคืนฝักของต้นซึกจะหล่นแตกทุก100 ปีเป็นอันว่าขณะนี้ตั้งแต่เรามาเกิดในที่แห่งนี้เป็นเวลา100 ปีมนุษย์แล้วส่วนพวกเรามีอายุอยู่ในวิหารนี้500 ปีทิพย์เท่ากับ5 ล้านปีมนุษย์ก็จะจุติตายเพราะสิ้นบุญและสิ้นอายุพวกเรานึกถึงอายุที่กำลังสิ้นไปจึงสลดใจ
พวกพ่อค้ากล่าวว่าท่านได้วิมานที่งดงามหาสิ่งใดเปรียบไม่ได้ทั้งอายุก็ยืนนานจะเศร้าโศกกันไปทำไมเล่าถ้าท่านมีบุญน้อยมีอายุน้อยได้อยู่วิมานงามเช่นนี้ท่านจึงควรจะเศร้าโศกบอกแก่พวกพ่อค้าว่าครั้งนี้ช่วยเหลือเพราะเห็นแก่ช่างตัดผมชื่อสัมภวะปายาสิเทพบุตรฟังคำของพวกพ่อค้าแล้วเกิดความสบายใจกล่าวว่าพวกพ่อทั้งหลายกล่าววาจาได้น่ารักพูดได้สมควรเป็นคำเตือนให้เราได้คิดเราจะช่วยคุ้มครองการเดินทางของพวกท่านเชิญท่านทั้งหลายเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดีเถิดพวกพ่อค้ากล่าวว่าบนบานพวกเราต้องการไปค้าขายหากำไรได้มาแล้วจะสลับทรัพย์จัดสรรมหรสพบูชาท่านเสรีสกะเทพบุตรอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวเทพบุตรปฏิเสธมหรสพและแนะนำให้พวกเขาทำสิ่งที่สมควรจะทำจะดีกว่าพวกท่านอย่าได้ทำการบูชาเราเลยความปรารถนาของพวกท่านในการเดินทางปลอดภัยและได้กำไรย่อมสำเร็จแน่ขอพวกท่านจงงดเว้นการทำบาปและตั้งใจประพฤติธรรมเถิดถือว่านั่นเป็นการบูชาเราแล้วเทพบุตรต้องการยกย่องอุบาสกคนหนึ่งซึ่งรวมอยู่ในกลุ่มพ่อค้าต้องการยกย่องอุบาสกคนนั้นให้หมู่พ่อค้ารู้จักจึงกล่าวว่าในหมู่พ่อค้านี้มีอุบาสกอยู่คนหนึ่งเป็นพหูสูตรสมบูรณ์ด้วยศีลและวัดมีศรัทธาจาคะอ่อนโยนมีปัญญาประจักษ์สันโดษมีความรู้ไม่พูดเท็จไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่นไม่พูดจาส่อเสียดพูดจาอ่อนหวานน่ารักมีความเคารพยำเกรงมีวินัยไม่เป็นคนเลวเป็นคนเลี้ยงมารดาบิดาโดยธรรมแสวงหาโภคะทั้งหลายเพื่อเลี้ยงมารดาบิดามิใช่เลี้ยงตนเมื่อบิดามารดาล่วงลับไปเขาเป็นผู้น้อมไปในเนกขัมมะในที่นี้หมายถึงน้อมไปในนิพพานจะประพฤติพรหมจรรย์หรือจะออกบวชเพราะอุบาสกนั้นเป็นเหตุเราจึงได้ปรากฏตัวท่านทั้งหลายพวกท่านจงเห็นธรรมเถิดถ้าไม่มีอุบาสกนั้นพวกท่านจะไร้ที่พึ่งวุ่นวายเหมือนคนตาบอดหลงเข้าไปในป่าเป็นเท่าฐานอยู่ในทะเลทรายนี้พวกท่านจงอย่าทอดทิ้งสัตตบุรุษพวกท่านจงอย่าทอดทิ้งสัตตบุรุษการคบหากับสัตตบุรุษย่อมเป็นสุขแท้พวกพ่อค้าถามว่าอุบาสกที่ท่านเทวะพูดว่าอยู่ในหมู่ของพวกเรานั้นโปรดบอกเถิดว่าผู้นั้นเป็นใครปายาสิเทพบุตรตอบว่าผู้นั้นชื่อสัมภวะเป็นช่างตัดผมเป็นคนรับใช้ของพวกท่านจงรู้เถิดว่าเขาเป็นอุบาสกพวกท่านอย่าได้ดูหมิ่นเขาเลยหมู่พ่อค้ากล่าวว่าพวกเรารู้ว่าเขาเป็นช่างตัดผมแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเขาเป็นอุบาสกข้าแต่ท่านเทวดาต่อไปพวกเราจะบูชาอุบาสกสัมภวะอย่างโอฬารทีเดียวพ่อค้าเหล่านั้นประกาศตนเป็นอุบาสกแล้วเทพบุตรให้พวกเขาและกองเกวียนขึ้นบนวิมานนำไปส่งยังประเทศทั้งสองค้าขายได้ผลกำไรแล้วนำกลับสู่กรุงปฏิรบุตรอย่างปลอดภัยต่อมาพวกเขาได้สร้างเทวาลัยชื่อเสรีสกะเป็นปราสาทเรือนยอดและมีที่พักกลางคืนไว้ด้วยเป็นต้นเพื่อบูชาเสรีสกะเทพบุตรคติธรรมสำคัญของเรื่องการให้ทานเป็นการกำจัดความตระหนี่กิ
กิริยาระหว่างให้ทานกำจัดความถือตัว รวบรวมจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา